นะครับหลังจากชาร์จเต็มได้ 12.23 โวลต์นะครับแต่มีควันออกมาตรงนี้นะครับจากที่แกะออกมาเราดูนะครับจะวัดไฟดูนะครับว่าจะมีไฟอยู่ไหมนะครับไม่มีสแกนนะครับมีอยู่0.01 โวลต์เองนะครับนะครับมีไฟเกี้ยงหรือไม่มีนะครับจะลองเติมน้ำกันดูนะครับเป็นแบตแห้งนะครับแต่จะลองเติมน้ำกันดูนะครับเพราะว่ามันจะมีรูดูแบตเตอรี่ของยูอาซ่านะครับ12 โวลต์นะครับ5 แอมป์จะเห็นได้ว่าแบตเตอรี่ก้อนนี้เก่ามากนะครับเก่ามากถอดทิ้งไว้น่าจะเป็นปี2 ปีแล้วนะครับจะลองดูนะครับเติมน้ำมันดูนะครับฟ้ามันเนี่ยผมแง่แตกไปนะครับผมจะใช้ปืนกาวยิงอุดไว้ดีกว่ากันพลาดเป็นสวิตชิ่งนะครับจ่ายไฟ12 โวลต์ตัวนี้10 แอมป์นะครับตัวนี้ชาร์จไว้ตัวนี้ผ่านมาประมาณ30 นาทีนะครับชาร์จไว้เราจะมาวัดไฟดูครับว่าไฟเข้าไหมนะครับแบตเตอรี่ตัวนี้แห้งมากนะครับทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ปีนะครับสวิตชิ่งนะครับตัวนี้ปรับโวลต์ได้นะครับปรับเป็น 14.4 โวลต์เราลองดูนะครับว่าไฟจะเข้ามาครับหลังจากชาร์จเต็มได้ 12.23 โวลต์นะครับแต่มีควันออกมาตรงนี้นะครับนี่ครับเดี๋ยวต้องรีบถอดปลั๊กเลยครับนี่ครับมีควันออกมาตรงนี้นะฮะแล้วก็หม้อแบตก็คือว่ามีอุณหภูมิสูงขึ้นนะครับแต่ไฟที่ได้ก็ 12.2 โวลต์.20 โวลต์นะครับแล้วก็ค่อยลดลงเรื่อยๆนะครับจะลองปล่อยไว้นะครับว่ามันจะเก็บไฟอยู่ไหมนะครับนี่จะมีควันออกมาอยู่นะครับสักพักนะครับมาลองวัดดูนะครับได้10 โวลต์กว่าๆนะครับไฟลดลงมานะครับแสดงว่าเก็บไม่อยู่นะแต่ว่าแสดงเห็นว่าเราเติมน้ำกลั่นมาเนี่ยกับแบตแห้งนี่ไฟชาร์จเข้านะครับไฟชาร์จเข้านะครับ